เส้นเนาะบอกว่าผักต้มเนี่ยถ้าเราต้มแล้วอ่ะไม่กินให้หมดนะอยากใส่ตู้เย็นไว้เพราะถ้าใส่ตู้เย็นข้ามคืนอ่ะมันจะเกิดปฏิกิริยาทำให้ผักของเราอ่ะมันสารหนูอ่ะมันเหมือนสารบางตัวจากผักอ่ะมันโดนความเย็นอ่ะแล้วมันจะแปรเปลี่ยนเป็นสารหนูคล้ายสารหนูเวลาคุณสะสมไปเยอะจะทำให้ร่างกายเราเหมือนได้รับสารหนูนี่ฟังจากคุณหมอมาชิมนะดังนั้นถ้าเราจะกินผักต้มอ่ะกินแค่ไหนก็ต้มแค่นั้นน่าจะดีกว่าเหมือนจะซื้อมาน้อยน่าสนใจก็ดี